บีบหลังมือแนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลายหยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธออยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะนั้นง่ายปากการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่าบรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมีสิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปาปะดาดาปาปะปาดาดาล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 าฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลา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 ฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปนาฬิกาของเธอรุ่นกันน้ำหรือเปล่าก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านายบอกว่าขอลาแต่จะนานเท่าไรคงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนานหากใครบีตาก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่าบรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมีสิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปาปะดาดาปาปะปาดาดาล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 าฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลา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 ฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปดูสิปลาดาวทะเลปูแมงมุมก่อนที่กันละปังหาหมึกกระดองลอยมาจากมันทะเลก็ลอยไปโอ้เจ้าปลาลงมาเกี่ยวอาราเซดำพุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่อาจจะเจอได้เจออาจจะเจอได้เจอ